ที่ข้าววันนี้ก็จะมารับคำท้านะคะ10 ข้อนะ ก็มาจากพี่อายนะ เดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกันเลย ข้อแรกนะคะสกูชี่ที่น่ากินนะเนี่ยพี่อายก็จะเป็นรอยัลซอสปังแผ่นนะคะน้ำสโลนะหอมข้อ2น่ากิน5 ชิ้นใช่ไหมก็จะเป็นปังยาวนะคะหรือว่าปังฝรั่งเศสนะต่อไปก็จะเป็นชิ้นขนมปังนะกะโลมากกี่ชิ้นเลย1 2 3ปังเนยสดค่ะก็เป็นโดนัท Hello Kitty ค่ะชิ้นนี้20 บาทต่อไปนะคะข้อ3สกูชี่ที่ชอบมา5 ชิ้นนะคะก็จะเป็นฟักทองคิบูค่ะของคิบูนะมีลายเส้นนุ่มสโลมากหอมก็ชิ้นซิกแพคค่ะแล้วก็เป็นรอยัลซอสที่เป็นตังเค็มนะทุกคนอาจจะไม่เห็นความสโลของมันใช่ไหมหอมมากเลยแล้วก็ชิ้น1 2 3นะแล้วก็เป็นปังฝรั่งเศสนะชิ้นที่5นะคะก็เป็นกล้วยนะคะที่ใครอยากไปดูกล้วยแบบไหนนะใหญ่กว่าหน้าแต่ว่าไม่ได้เอามานะคะก็สามารถไปดูเลยนะเพราะว่าไม่ได้เอามาชิ้นที่5ก็จะเป็นกล้วยนั่นเองนะต่อไปข้อ4นะคะสกูชี่ที่น่าเกลียดแต่ชอบนะคะ2 ชิ้นนะชิ้นแรกก็จะเป็นบันหน้าป่านะคือมันเน่ามากนี่ยิ่งเน่าเลยอ่ะแพนด้าบันนะต่อไปนะคะข้อ5สกูชี่ที่ใหญ่2 ชิ้นค่ะใหญ่นะคะก็จะเป็นฟักทองคิบูค่ะรอยัลซอสค่ะต่อไปข้อ6นะคะเบาๆสกูชี่ที่เล็กมา3 ชิ้นนะก็ชิ้นที่เล็กนะคะก็จะเป็นชิ้นนี้เลยเล็กนะบันนะมากี่ชิ้น3 ชิ้นก็จะเป็นมากะลองค่ะต่อไปข้อ7นะคะสกูชี่ที่มีฟอร์ฟันตัวนำหน้า1 ชิ้นก็จะเป็นนี่เลยฟักทองคิบูนะคะหอมมากต่อไปนะคะข้อ8สกูชี่ที่มีตอฟ้านะคะนำหน้าก็จะมีปังเนยสดปังแผ่นปังยาวรอดต่อไปนะคะข้อ9สกูชี่ที่ตำหนิโหดนะคะมา3 ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นแพนด้าบันนะโหดมากดูดิไม่ขาดเลยตั้งนานแล้วก็เป็นชิ้นซิกแพคนะคือมันก็โหดอยู่นะเนี่ยไม่อยากแหวกมันอะแล้วก็ตำหนิโหดตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นฟักทองเลยโหดนะ
ตรงขอบร่องๆอ่ะทุกอันเลยต่อไปข้อสุดท้ายนะคะสกูชี่ที่หอมที่สุดนะคะมา3ชิ้นไม่ได้คิดเหม็นกำลังพิสูจน์อยู่โอเคชิ้นแรกก็จะเป็นปังแท่นตัวหอมปังยาวค่ะฟักทองอ้าวเจ็บต่อไปเดี๋ยวก็เหลืออีก10ข้อเดี๋ยวเรามาทำในนี้เลยละกันนะข้อ11เลยละกันนะสกูชี่ที่เหม็นที่จะแพ็คเหม็นอะชิ้นเนี้ยไม่ไหวอะต่อไปไอติมนะคะข้อที่12สกูชี่ที่เป็นไอติมนะก็จะเป็นไอติม2ชั้นอันนี้นะคะให้เอามา2ชิ้นนะอ้วนคือมีคนโลมอต่อไปก็จะเป็นข้อ13นะคะสกูชี่ที่น่ากินมา2ชิ้นนะคะบางแผ่นคือมันน่ากินค่ะนี่เลยปังยาวนะคะต่อไปนะคะเป็นข้อที่14นะคะคือชอบมากนะคะคือบัน5ชิ้นบันเป็ดบันหน้ายิ้มบันโรยเกล็ดก็เป็นบันโมจินะคะอีก1ชิ้นบันนี่เลยเป็นบันเขาเรียกว่าอะไรบันหน้าป่านะไปดูข้อที่15กันเลยสกูชี่ที่เป็นผลไม้มา2ชิ้นนะคะก็จะเป็นสับปะรดผลไม้อันนี้มา5ชิ้นนะคะก็จะเป็นมะนาวผักแบบผักผลไม้แล้วก็เป็นฟักทองชิ้นที่4ก็จะเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะสตรอเบอรี่ใช่ถั่วนะต่อไปนะคะข้อที่16นะคะสกูชี่พีบอมีตำหนิก็จะเป็นนี่เลยศิลปะดีมากแล้วก็ชิ้นไหนดีเนี่ยฟักทองมีนี่มีอันนี้ดีกว่าตัวแทนนี่เลยนะปังเนยสดนะคะต่อไปนะคะที่มีตำหนิ3ที่ไม่มีตำหนิ3ชิ้น1 2ชิ้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นนี่เลยโดนัทวงกลมค่ะต่อไปนะคะข้อที่17ค่ะสกูชี่ที่น่ารัก1ชิ้นนะคะก็จะเป็นนี่เลยโดนัท Hello Kitty นะคือมันสโลว์มากเตี้ยต้องขออภัยในสต็อปด้วยนะคะต่อไปข้อ18สกูชี่ที่ไม่สโลว์นะคะที่ไม่สโลว์ก็จะมีบันนี้เลยนี่เลยแมวน้ำต่อไปนะคะสกูชี่ข้อที่19นะคะสกูชี่ที่เป็นสัตว์นะคะ2ชิ้นก็จะเป็นอุ้งเท้าแมวบันเป็ดข้อที่20แล้วสกูชี่ที่เป็นบอลใบไม้นะคะนั่นก็คืออะไรนะบัน
มา6ชิ้นนะคะ บานยิ้ม บานเป็ด กิน บานเลยเกต บานโมจิ1 2 3 4 บานหน้ายิ้มนะคะ ต่อไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย